อายุ60แล้วยังดื่มกาแฟได้ไหมข้อดีข้อเสียของการดื่มกาแฟในวัยเกษียณแต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่วัยชราอยากเล่าช่องเล็กๆแต่เต็มไปด้วยเรื่องราวใหญ่ๆของชีวิตวัยเกษียณที่นี่เราไม่เน้นความหวือหวาแต่เน้นความเข้าใจไม่ใช่คำสอนจากตำราแต่คือประสบการณ์ที่อยากแบ่งปันเพราะเราเชื่อว่าวัยชราไม่ใช่จุดจบของชีวิตแต่คือจุดเริ่มต้นของการใช้ชีวิตอย่างมีความหมายแล้ววันนี้เราจะมาชวนคุยเรื่องง่ายๆแต่หลายคนสงสัยอายุ60แล้วยังดื่มกาแฟได้ไหมบางคนบอกกาแฟไม่ดีต่อหัวใจบางคนบอกช่วยให้กระฉับกระเฉงแล้วตกลงจริงๆแล้วเราควรหยุดหรือควรดื่มต่อไปมาหาคำตอบไปพร้อมกันครับกับข้อดีข้อเสียและคำแนะนำสำหรับคอกาแฟในวัยเกษียณแบบเราๆเมื่ออายุเข้าสู่เลข6หลายคนเริ่มหันมาดูแลสุขภาพกันมากขึ้นทั้งอาหารการออกกำลังกายและการพักผ่อนเพราะเข้าใจดีว่าสิ่งที่เคยพอได้หรือไม่เป็นไรในวัยหนุ่มสาวอาจกลายเป็นสิ่งที่ต้องพิจารณาให้ถี่ถ้วนขึ้นในวัยเกษียณกาแฟเครื่องดื่มที่หลายคนขาดไม่ได้ในตอนเช้าจึงกลายเป็นอีกหนึ่งคำถามที่ผู้สูงอายุมักสงสัยกันว่าอายุ60แล้วยังดื่มกาแฟได้ไหมหรือมันจะส่งผลเสียต่อหัวใจไหมหรือแม้แต่มันจะทำให้นอนไม่หลับหรือเปล่ากาแฟไม่ได้เป็นแค่เครื่องดื่มที่มีรสชาติและกลิ่นหอมเท่านั้นแต่มันยังเกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมการเข้าสังคมและความรู้สึกสดชื่นอีกด้วยหลายคนในวัย60อาจดื่มกาแฟมาทั้งชีวิตแล้ววันหนึ่งจะต้องหยุดดื่มเพียงเพราะเข้าสู่วัยเกษียณหรือจริงหรือที่กาแฟทำให้หัวใจเต้นแรงความดันสูงหรือกระตุ้นให้เกิดโรคกระดูกพรุนในบทความนี้เราจะมาสำรวจอย่างละเอียดว่าการดื่มกาแฟในวัย60ปีนั้นมีผลดีผลเสียอย่างไรมีข้อควรระวังหรือคำแนะนำใดที่ควรรู้และที่สำคัญคือจะดื่มกาแฟอย่างไรให้มีความสุขโดยไม่ทำร้ายสุขภาพอายุ60แล้วยังสามารถดื่มกาแฟได้แต่ควรดื่มอย่างระมัดระวังเพราะร่างกายเปลี่ยนแปลงไปตามวัยและอาจตอบสนองต่อคาเฟอีนต่างจากตอนหนุ่มสาวข้อดีของการดื่มกาแฟในวัย60แม้ว่าเมื่ออายุมากขึ้นร่างกายจะมีการเปลี่ยนแปลงหลายด้านแต่กาแฟก็ยังสามารถเป็นเพื่อนคู่ใจของผู้สูงอายุได้อย่างปลอดภัยหากบริโภคอย่างเหมาะสมที่น่าสนใจก็คือกาแฟไม่ได้เป็นเพียงเครื่องดื่มกระตุ้นความตื่นตัวเท่านั้นแต่ยังมีสารออกฤทธิ์ทางชีวภาพหลายชนิดที่ให้ประโยชน์ต่อสุขภาพโดยรวมโดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงวัยที่ต้องการทั้งความสดชื่นและการดูแลสุขภาพในระยะยาวเรามาดูกันอย่างละเอียดว่ากาแฟมีข้อดีอย่างไรต่อผู้มีอายุ60ปีขึ้นไป 1. ส่งเสริมการทำงานของสมองและความจำผู้สูงวัยจำนวนไม่น้อยเริ่มประสบปัญหาเรื่องความจำระยะสั้นเช่นลืมของบ่อยหรือสมาธิสั้นลงงานวิจัยหลายฉบับพบว่าคาเฟอีนในกาแฟสามารถกระตุ้นการทำงานของสมองโดยเฉพาะในส่วนของสมองกลีบหน้าซึ่งเกี่ยวข้องกับความจำการตัดสินใจและการควบคุมสมาธิงานศึกษาจาก Johns Hopkins University 2014 พบว่าคนที่ได้รับคาเฟอีนขนาด 200 มิลลิกรัมหลังเรียนรู้ข้อมูลใหม่ๆมีการจดจำที่ดีขึ้นในวันถัดไปแสดงให้เห็นว่าคาเฟอีนช่วยในกระบวนการ consolidation หรือการจัดเก็บความจำใหม่ไว้ในระยะยาวในผู้สูงอายุคาเฟอีนยังช่วยกระตุ้นสมองในเวลาที่รู้สึกง่วงหรือเฉยล้าทำให้การทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันเป็นไปอย่างกระฉับกระเฉงมากขึ้น 2. ลดความเสี่ยงของโรคพาร์กินสันและอัลไซเมอร์ในวัย60ปีขึ้นไปโรคทางระบบประสาทเช่นพาร์กินสันและอัลไซเมอร์กลายเป็นความกังวลอันดับต้นๆของผู้สูงวัยทั่วโลกกาแฟเป็นหนึ่งในเครื่องดื่มไม่กี่ชนิดที่มีงานวิจัยรองรับว่าสามารถลดความเสี่ยงของโรคเหล่านี้ได้จริงพาร์กินสันคาเฟอีนช่วยยับยั้งการตายของเซลล์ประสาทที่ผลิตโดพามีนซึ่งเป็นสารสำคัญที่ลดลงในผู้ป่วยพาร์กินสันงานวิจัยจาก Harvard School of Public Health 2001 พบว่า
ผู้ที่ดื่มกาแฟวันละ 3-5 แก้วมีความเสี่ยงในการเกิดโรคพาร์กินสันน้อยลงถึง 30-60%อัลไซเมอร์กาแฟมีสารต้านอนุมูลอิสระและต้านการอักเสบซึ่งเป็นปัจจัยหลักในการชะลอการเสื่อมของเซลล์สมองการศึกษาจากฟินแลนด์และสวีเดน 2009 ซึ่งติดตามกลุ่มประชากรมากกว่า 1,400 คนเป็นเวลา 20 ปี พบว่าผู้ที่ดื่มกาแฟวันละ 3-5 แก้วในช่วงวัยกลางคนมีโอกาสเป็นอัลไซเมอร์น้อยลงถึง 65% ในช่วงวัยสูงอายุ 3. ต้านอนุมูลอิสระชะลอวัยจากภายในการเกิด Oxidative Stress ความเครียดจากปฏิกิริยาออกซิเดชันเป็นปัจจัยสำคัญของการแก่ก่อนวัยและการเกิดโรคเรื้อรังกาแฟถือเป็นแหล่งสารต้านอนุมูลอิสระอันดับต้นๆในอาหารประจำวันที่คนทั่วไปนิยมบริโภคกาแฟมีสารโพลีฟีนอลเช่นคลอโรเจนิกแอซิดซึ่งช่วยป้องกันการอักเสบและการเสื่อมของเซลล์การศึกษาจากยุโรปพบว่าชาวยุโรปได้รับสารต้านอนุมูลอิสระจากกาแฟมากกว่าอาหารชนิดอื่นแม้จะกินผักผลไม้เป็นประจำ 4. ลดความเสี่ยงของโรคเบาหวานชนิดที่ 2 โรคเบาหวานชนิดที่ 2 เป็นปัญหาสุขภาพใหญ่ในผู้สูงอายุการศึกษาหลายฉบับยืนยันว่าการดื่มกาแฟแบบไม่ใส่น้ำตาลหรือครีมเทียมช่วยลดความเสี่ยงของโรคนี้ได้งานวิจัยจากฮาร์วาร์ด 2014 พบว่าคนที่เพิ่มการบริโภคกาแฟวันละ 1 แก้วต่อวันในช่วงระยะเวลา 4 ปีจะมีความเสี่ยงเบาหวานลดลง 11% เพราะว่าคาเฟอีนจะช่วยเพิ่มความไวของอินซูลินและสารคลอโรเจนิกแอซิดช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดหลังอาหาร 5. เพิ่มพลังงานและช่วยให้ตื่นตัวในช่วงเช้าในวัยเกษียณการตื่นนอนเช้าอาจรู้สึกอ่อนเพลียมากกว่าวัยหนุ่มสาวคาเฟอีนจึงทำหน้าที่คล้ายสวิตช์ปลุกให้ระบบประสาทกลับมาทำงานคาเฟอีนช่วยบล็อกสารอะเดโนซินซึ่งเป็นสารที่ทำให้รู้สึกง่วงนอกจากนี้ยังเพิ่มระดับโดพามีนและนอร์เอพิเนฟรนทำให้ร่างกายรู้สึกกระฉับกระเฉงสดใสพร้อมเริ่มวันใหม่อย่างมีพลังสำหรับผู้สูงวัยที่ชอบกิจกรรมยามเช้าเช่นทำสวนอ่านหนังสือหรือออกกำลังกายเบาๆกาแฟจึงเป็นตัวช่วยเติมพลังที่ดีเยี่ยม 6. ลดภาวะซึมเศร้าในผู้สูงวัยผู้สูงอายุหลายคนต้องเผชิญกับความเหงาการสูญเสียคนใกล้ตัวหรือการเปลี่ยนบทบาทในครอบครัวซึ่งอาจนำไปสู่ภาวะซึมเศร้าเล็กน้อยถึงปานกลางคาเฟอีนสามารถช่วยบรรเทาอารมณ์ได้ในระดับหนึ่งงานวิจัยในปี 2011 จากฮาร์วาร์ดพบว่าผู้หญิงที่ดื่มกาแฟ 2-3 แก้วต่อวันมีความเสี่ยงของภาวะซึมเศร้าน้อยกว่าผู้ที่ไม่ดื่มถึง 15%เพราะคาเฟอีนจะไปช่วยกระตุ้นการหลั่งเซโรโทนินและโดพามีนซึ่งมีผลต่ออารมณ์และความรู้สึกในเชิงบวก 7. ช่วยระบบย่อยอาหารและการขับถ่ายผู้สูงวัยหลายคนมีปัญหาเรื่องท้องผูกหรือระบบย่อยอาหารทำงานช้าลงซึ่งอาจเกิดจากการเคลื่อนไหวที่น้อยลงและการเปลี่ยนแปลงของลำไส้ตามอายุซึ่งกาแฟช่วยกระตุ้นการหลั่งกรดในกระเพาะอาหารและการเคลื่อนไหวของลำไส้ใหญ่ทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานดีขึ้นหลายคนสังเกตว่าการดื่มกาแฟตอนเช้าช่วยกระตุ้นการขับถ่ายและทำให้รู้สึกสบายท้อง 8. เสริมสร้างความสุขทางสังคมนอกจากประโยชน์ทางร่างกายแล้วกาแฟยังเป็นสื่อกลางของการเข้าสังคมซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งในวัยเกษียณการได้นั่งจิบกาแฟกับเพื่อนในชมรมผู้สูงอายุหรือที่ร้านกาแฟโปรดเป็นกิจกรรมที่ช่วยลดความโดดเดี่ยวผู้สูงอายุที่มีกิจกรรมทางสังคมเป็นประจำมีแนวโน้มมีสุขภาพจิตที่ดีและมีอายุยืนยาวกว่าข้อเสียของการดื่มกาแฟในวัย 60 ปีเจาะลึกทุกมุมมองเพื่อการตัดสินใจอย่างมีสติแม้กาแฟจะมีประโยชน์ในหลายด้านแต่สำหรับวัย 60 ปีขึ้นไปแล้วการบริโภคกาแฟไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของความชอบอีกต่อไปหากแต่ต้องมีความรู้และความเข้าใจว่ากาแฟสามารถส่งผลกระทบต่อระบบร่างกายที่เปลี่ยนไปตามวัยอย่างไรได้บ้างบทนี้จะลงลึกในประเด็นข้อเสียและความเสี่ยงต่างๆของการดื่มกาแฟในวัยสูงอายุ 1.
ส่งผลต่อการนอนหลับ sleep disruption ระบบนาฬิกาชีวิตของผู้สูงอายุมีแนวโน้มจะเปลี่ยนไปตามวัยการผลิตเมลาโทนินในร่างกายลดลงส่งผลให้หลับยากขึ้นและเมื่อต้องพบกับการกระตุ้นของคาเฟอีนที่ออกฤทธิ์นานถึง 6-8 ชั่วโมงอาจทำให้เกิดอาการนอนไม่หลับ insomnia หรือหลับตื่นได้ง่ายแม้กาแฟ1แก้วจะมีคาเฟอีนประมาณ95มิลลิกรัมแต่สำหรับผู้สูงอายุที่ความสามารถในการเมตาบอไลซ์คาเฟอีนลดลงอาจทำให้สารคาเฟอีนตกค้างในกระแสเลือดนานกว่าคนหนุ่มสาวส่งผลกระทบต่อคุณภาพการนอนแม้จะดื่มตั้งแต่ช่วงเช้าก็ตามงานวิจัยจาก Journal of Clinical Sleep Medicine พบว่าแม้การดื่มกาแฟ6ชั่วโมงก่อนเข้านอนยังสามารถรบกวนการนอนได้อย่างมีนัยสำคัญผลกระทบระยะยาวคุณภาพการนอนที่ลดลงอาจส่งผลต่อความจำอารมณ์และระบบภูมิคุ้มกันในวัยสูงอายุการนอนไม่พอสามารถกระตุ้นการอักเสบเรื้อรังและทำให้โรคเรื้อรังรุนแรงขึ้นเช่นเบาหวานหรือความดันสูง 2. กระตุ้นความดันโลหิต blood pressure elevation คาเฟอีนมีฤทธิ์กระตุ้นระบบประสาทอัตโนมัติและส่งผลให้หลอดเลือดหดตัวชั่วคราวซึ่งอาจทำให้ความดันโลหิตเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะในผู้ที่ไม่ได้ดื่มกาแฟเป็นประจำหรือมีโรคความดันโลหิตสูงอยู่แล้วแม้การเพิ่มขึ้นของความดันจากกาแฟจะไม่สูงมากนักแต่สำหรับผู้สูงอายุที่หลอดเลือดมีความยืดหยุ่นลดลงการขึ้นลงของความดันแม้เพียงเล็กน้อยก็อาจเป็นอันตรายงานวิจัยจาก American Journal of Hypertension พบว่าการบริโภคคาเฟอีน 200-300 มิลลิกรัมสามารถเพิ่มความดันซิสโตลิกตัวบนประมาณ 8-10 มิลลิเมตรประหลอดในช่วง2ชั่วโมงแรกผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นเสี่ยงต่อเส้นเลือดฝอยในสมองแตกหัวใจทำงานหนักขึ้นเพิ่มความเสี่ยงของภาวะหัวใจล้มเหลวอาการเวียนหัวความดันเหวี่ยงสร้างความไม่มั่นคงขณะเดิน 3. ใจสั่นหัวใจเต้นเร็วผิดจังหวะคาเฟอีนเป็นสารกระตุ้นที่สามารถทำให้เกิดอาการใจสั่นโดยเฉพาะในคนที่มีความไวต่อคาเฟอีนหรือมีภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะอยู่แล้วในผู้สูงอายุซึ่งหัวใจทำงานลดลงตามอายุกล้ามเนื้อหัวใจอาจมีการเสื่อมสภาพแม้การดื่มกาแฟจะไม่ใช่สาเหตุโดยตรงของโรคหัวใจแต่หากดื่มในปริมาณมากหรือต่อเนื่องก็อาจกระตุ้นให้เกิดอาการในกลุ่มผู้ป่วยเสี่ยง Harvard Medical School แนะนำว่าผู้สูงอายุที่มีอาการหัวใจเต้นเร็วหรือใช้ยาควบคุมจังหวะหัวใจควรปรึกษาแพทย์ก่อนดื่มกาแฟเป็นประจำ 4. ส่งผลต่อระบบกระเพาะอาหารและลำไส้กาแฟมีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนๆและสามารถกระตุ้นให้กระเพาะอาหารหลั่งกรดมากขึ้นทำให้บางคนรู้สึกแสบหน้าอกท้องอืดหรือแม้แต่อาการกรดไหลย้อนผู้สูงอายุหลายคนมีภาวะกระเพาะอาหารไวต่อการระคายเคืองมากกว่าวัยหนุ่มสาวการดื่มกาแฟตอนท้องว่างหรือการดื่มขณะใช้ยาเช่นยาละลายริ่มเลือดหรือยาต้านการอักเสบบางชนิดอาจยิ่งเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดแผลในกระเพาะอาหารงานวิจัยใน Elementary Pharmacology Therapeutics พบว่าผู้ที่บริโภคคาเฟอีนเกินวันละ300มิลลิกรัมมีความเสี่ยงต่อการเกิดกรดไหลย้อนมากกว่าผู้ที่ไม่ดื่มถึง 1.5 เท่า 5. ลดการดูดซึมแคลเซียมเพิ่มความเสี่ยงกระดูกพรุนคาเฟอีนอาจยับยั้งการดูดซึมแคลเซียมในลำไส้และเพิ่มการขับแคลเซียมทางปัสสาวะซึ่งเป็นประเด็นสำคัญในผู้สูงอายุโดยเฉพาะผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนที่มักมีมวลกระดูกลดลงอยู่แล้วงานวิจัยจาก American Journal of Clinical Nutrition 2001 ระบุว่าการดื่มคาเฟอีนเกิน300มิลลิกรัมต่อวันโดยไม่ได้รับแคลเซียมเสริมที่เพียงพอจะเร่งการสูญเสียมวลกระดูกในสตรีสูงอายุผลที่อาจตามมากระดูกบางแตกหักง่ายแม้จากการลื่นล้มเพียงเล็กน้อยเพิ่มความเสี่ยงของภาวะกระดูกสะโพกหักซึ่งเป็นหนึ่งในสาเหตุของการเสียชีวิตหรือพิการในผู้สูงอายุ 6. ปัสสาวะบ่อยและขาดน้ำคาเฟอีนเป็นสารขับปัสสาวะอ่อนๆทำให้ผู้ดื่มกาแฟบ่อยมีแนวโน้มปัสสาวะถี่ขึ้นซึ่งหากไม่ดื่มน้ำทดแทนให้เพียงพออาจนำไปสู่ภาวะขาดน้ำโดยไม่รู้ตัวสำหรับผู้สูงอายุซึ่งกลไกการรับรู้กระหายน้ำลดลงอยู่แล้ว
การสูญเสียน้ำโดยไม่ทันรู้ตัวอาจส่งผลต่อระบบไหลเวียนเลือดสมองและทำให้เกิดอาการเวียนหัวหน้ามืดหรือความดันตกแนะนำให้ผู้สูงอายุดื่มน้ำมากขึ้นเมื่อดื่มกาแฟทุกแก้วเพื่อป้องกันการขาดน้ำ 7. อาจรบกวนการออกฤทธิ์ของยาผู้สูงอายุจำนวนมากมักต้องรับประทานยาหลายชนิดและคาเฟอีนสามารถมีปฏิกิริยาร่วมกับยาได้เช่นยาต้านเศร้าบางชนิดเมื่อรับประทานร่วมกับกาแฟอาจเสริมฤทธิ์กระตุ้นประสาทจนอาจทำให้เกิดอาการตื่นเต้นเกินควรยาควบคุมความดันคาเฟอีนอาจขัดขวางการออกฤทธิ์ของยาทำให้ควบคุมความดันได้ยากขึ้นยาลดกรดกาแฟอาจลดประสิทธิภาพของยาลดกรดหรือทำให้ระคายเคืองกระเพาะมากขึ้นคำแนะนำปรึกษาแพทย์ก่อนดื่มกาแฟหากต้องรับประทานยาเป็นประจำหลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟพร้อมกับเวลาที่ทานยา 8. เสี่ยงต่อการพึ่งพาคาเฟอีนและอาการถอนคาเฟอีนแม้คาเฟอีนจะไม่จัดเป็นสารเสพติดร้ายแรงแต่ก็มีคุณสมบัติที่ทำให้เกิดภาวะพึ่งพาหากหยุดดื่มกระทันหันเช่นอาการปวดหัวอ่อนเพลียหงุดหงิดหรือไม่มีสมาธิผู้สูงอายุที่ใช้กาแฟเป็นตัวช่วยตื่นหรือแก้ง่วงอาจติดคาเฟอีนโดยไม่รู้ตัวและต้องเพิ่มปริมาณการดื่มเรื่อยๆเพื่อให้ได้ผลเท่าเดิมซึ่งในระยะยาวอาจก่อผลกระทบต่อระบบหัวใจระบบนอนหลับและพฤติกรรมการบริโภคอื่นๆคำแนะนำดื่มได้วันละ 1-2 แก้วก็พอประมาณ 100-200 มิลลิกรัมคาเฟอีนเลือกกาแฟที่ไม่ใส่น้ำตาลมากหรือกาแฟดำจะดีที่สุดหลีกเลี่ยงการดื่มหลังบ่าย 2 โมงเพื่อไม่ให้กระทบการนอนถ้ามีโรคประจำตัวเช่นหัวใจความดันควรปรึกษาแพทย์ก่อนดื่มประจำยังไงก็ตามการดื่มกาแฟในวัย 60 ปีไม่ใช่สิ่งต้องห้ามหากแต่ควรมีความเข้าใจและความระมัดระวังการดื่มในปริมาณที่พอดีสามารถให้ประโยชน์ทั้งด้านสมองอารมณ์และการป้องกันโรคบางอย่างได้แต่หากดื่มมากเกินไปหรือดื่มโดยไม่คำนึงถึงโรคประจำตัวอาจกลายเป็นภาระต่อร่างกายแทนสุดท้ายการใช้ชีวิตอย่างสมดุลคือกุญแจสำคัญไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่หากเราฟังเสียงร่างกายตัวเองให้ดีกาแฟก็ยังคงเป็นเพื่อนที่ดีในทุกวัยโดยเฉพาะวัยเกษียณที่ทุกวันคือเวลาที่มีคุณค่ามากที่สุดหวังว่าบทความนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านถ้าคุณมีความคิดเห็นอย่างไรกรุณาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะขอบคุณค่ะถ้าคุณชอบบทความนี้ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะขอบคุณค่ะ